วัสดีค่ะวันนี้ครัวอุ่นรักเรามีเมนูมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะวันนี้ชื่อเมนูว่าดอกหอมผัดพริกแกงใส่หมูนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะหมูค่ะวันนี้เราใช้หมูเป็นหมู3ชั้นนะคะต่อไปก็จะเป็นดอกหอมพริกชี้ฟ้าแดงนะคะแล้วก็พริกแกงเผ็ดเราจะปรุงรสกันด้วยผงปรุงรสน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องครัวอุ่นรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ